ทที่6ก็พูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตที่เราจะทำการพัฒนามันนะครับก็จะเกริ่นคร่าวๆแบบในส่วนนี้ว่าในการพัฒนามันเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างซึ่งเราจะไปลงลึกในบทหลังๆนะครับในส่วนของการพัฒนาระบบเนี่ยมันจะต้องอาศัยศาสตร์ความรู้เนี่ยมากมายเลยฮะอย่างเช่นเป็นส่วนของเรื่องการออกแบบระบบเราไปดูหน้างานเราต้องรู้เลยว่าเราจะต้องออกแบบระบบมีอะไรบ้างอันนี้มีเซ็นเซอร์อะไรอันนี้มีเส้นทางการลำเลียงอย่างไรอย่างเช่นไปเจอลวกสวนไร่นาหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะได้หุ่นยนต์คอยเก็บผลไม้เนี่ยในสวนแต่ว่าอยากจะให้มันออกแบบเป็นเรือก็ต้องนั่งคิดแล้วกูจะต้องออกแบบยังไงเราก็ต้องเขียนโปรแกรมยังไงเพื่อที่จะให้มันได้ตามที่ตัวผู้ใช้เนี่ยเขาต้องการนะครับต่อไปเป็นเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้านะครับว่าถามว่าทำไม Internet of Things ต้องไปต่อวงจรไฟฟ้าเขาด้วยนะครับเพราะว่ามันคือการสั่งงานกับพวกอุปกรณ์นั่นเองเขาก็ต้องมันก็เลยแตกต่างกับพวกการเขียนโปรแกรมแบบเว็บหรือว่าการเขียนโปรแกรมแบบแอปนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องการใช้งานเซ็นเซอร์เนี่ยเราต้องรู้หลักการของเขาว่าเขามีความต้องการอะไรอย่างเช่นมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งเขาบอกว่าต้องการไฟแค่3 โวลต์นะปรากฏว่าคนก็ไม่เข้าใจคิดว่าอ้าวต้องการ3 โวลต์งั้นฉันจ่ายไฟให้5 โวลต์เลยแบบให้กำไรเลยปรากฏว่าเซ็นเซอร์ก็เลยพังเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องการไฟแค่นั้นคือพูดง่ายๆต้องดูสเปคให้เป็นถ้าดูสเปคไม่เป็นเนี่ยก็คือเตรียมตัวเสียเงินได้เลยนะครับต่อมาก็คือนักพัฒนาเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องระบบเครือข่ายการสื่อสารข้อมูลนะครับการสื่อสารข้อมูลเขาในส่วนของ IoT เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้ Internet of Things เนี่ยหรือว่าตัวสิ่งของเนี่ยมันคุยกันได้เมื่อมันคุยกันผ่านระบบเครือข่ายการสื่อสารเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันแล้วให้มันมีประสิทธิผลนะครับต่อมาเป็นเรื่องของ IoT Cloud ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ระบบการประมวลผลเนี่ยคอยรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์พวก IoT อีกทีแล้วก็มาคอยประมวลผลอีกทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าติงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะประมวลผลแล้วก็คำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยได้เร็วเหมือนกับพวกเครื่องคอมใหญ่ๆนะครับแต่ในอนาคตไม่แน่คิดว่าเขาอาจจะทำงานได้เก่งกว่านี้มันก็เหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อสมัยเมื่อ40 ปีก่อนมันจะมีหน่วยประมวลผลที่ช้ามากแล้วก็มีขนาดใหญ่มากปัจจุบันนี้เป็นไงครับมันเล็กลงกว่าฝ่ามืออีกนะครับก็มันก็คือโทรศัพท์มือถือแต่มีความเร็วความแรงมากกว่าคอมพิวเตอร์เมื่อ40 ปีมากเลยแล้วในส่วนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความคิดสร้างสรรค์ครับความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวข้องยังไงกับ IoT Development เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นะครับมันเป็นการผสมผสานในทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันทำให้มันไม่มีทฤษฎีไหนเขียนว่าตัวเซ็นเซอร์นี้สามารถไปสื่อสารข้อมูลอย่างนี้แล้วก็ให้แขนกลทำงานอย่างนี้มันไม่ได้เป็นทฤษฎีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือความคิดสร้างสรรค์ว่าเราอาจจะต้องมโนกันไปเองว่ามันต้องการอย่างนี้ซึ่งความจริงมันก็คือเราต้องเอาไปทดลองนั่นเองครับต่อมาครับเป็นภาพของเฟรมเวิร์กนั่นเองเฟรมเวิร์กก็คือเป็นเรื่องของว่าเนี่ยเราเริ่มคิดแล้วในภาพของมันจะเป็นโปรแกรมเมอร์คิดว่า
เราจะพัฒนาระบบแล้วต่อมาเขาก็เริ่มทำการอะไรเขียนซอฟต์แวร์ซึ่งข้างในมันก็จะเป็นเฟิร์มแวร์อีกทีจากนั้นเขาก็เริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยลงในบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มันจะอยู่ในมือเขาเนี่ยครับซึ่งมันถามว่าในสมัยก่อนมันเขียนง่ายอย่างนี้ไหมมันก็ค่อนข้างยากมันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้นะครับแล้วอุปกรณ์ไมโครคอนโทรลเลอร์รุ่นเก่าๆมีราคาแพงมากพูดง่ายๆก็คือแพงระดับไหนแพงระดับนักศึกษาแบบว่าถ้าซื้อไปเครื่องหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ราคามอเตอร์ไซค์ประมาณคันหนึ่งเลยประมาณนั้นนะฮะในภาพนี้นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นวงจรนะครับในวงจรเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับเรื่องว่าตอนนี้เขาเดินสายไฟมาคุยกับตัวชิปผ่านพอร์ตไหนบ้างนะครับเขาจะทำการที่จะเชื่อมโยงในภาพนี้เป็นภาพที่ผมทำการเชื่อมโยงหลอดไฟเวลาผมไปสอนนะครับนี่คือเป็นเวิร์กช็อปจริงๆเขาต้องเขียนโปรแกรมแล้วก็ทำการเชื่อมต่อสายไวริ่งอย่างนี้นะครับถามว่าง่ายกว่าตัวอิเล็กทรอนิกส์แบบเพียวๆไหมจริงๆถือว่าง่ายกว่ามากเพราะว่าตัวพวกนี้เขามีพวกวงจรในการที่จะสมมติเขาต่อวงจรผิดนะครับต่อวงจรผิดมันจะไม่ไหม้ไม่พังทันทีเลยแต่ถ้าเป็นวงจรเปล่าๆเปื่อยๆถ้าต่อผิดเนี่ยควันขึ้นไหม้ทันทีเลยครับอันนี้ก็จะเป็นภาพเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อบอสนะครับบอสเขาตัวนี้เขาจะมันชื่อ BME 280นะครับตัวนี้จะใช้ในการวัดความชื้นในอากาศแล้วก็วัดค่าอุณหภูมินะครับแล้วก็จะมีค่า pressure หรือว่าความดันนั่นเองในภาพขวาเขาเรียกว่าเป็นแผงลายวงจรในการใช้ต่อวงจรนะถามว่าผมคือเอามาจากตัวของเซนเซอร์ตัวนี้นะครับซึ่งทำให้เราสามารถที่จะมาต่อวงจรเนี่ยได้ถูกต้องไม่ทำให้มันพังนะครับในภาพนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการส่งข้อมูลประเภทหนึ่งที่ใช้ในโรงงานนิยมกันมากเลยเขาก็จะเรียกว่าเป็น RS485 หรือเราจะเรียกเขาว่า Modbus นั่นเองเขาก็จะมีลักษณะส่งเป็นรูปของ RxTx ก็คือส่งข้อมูลแล้วก็รับข้อมูลนะครับซึ่งเครือข่ายตัวนี้มีความดีมากเลยก็คือเขาส่งข้อมูลได้ไกลมากๆเลยนะฮะมันทำให้เขาสามารถที่จะลดต้นทุนในการที่จะส่งข้อมูลนะครับแต่ทำไมโรงงานไม่ใช้ไร้สายเลยล่ะมันมีปัญหาเรื่องการส่งสัญญาณครับแล้วก็เรื่องการทอนสัญญาณถ้าเกิดโดนเครื่องจักรเนี่ยมันกวนสัญญาณผ่านแบบระบบไร้สายนะครับมันก็จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยส่งค่าออกมาเพี้ยนเมื่อเพี้ยนเสร็จคราวนี้เกิดความยุ่งยากในระบบขึ้นเลยอย่างเช่นเราจะต้องตอกสินค้าทั้งหมด3ครั้งพอมันเกิดความเพี้ยนขึ้นในระบบมันก็จะกลายเป็นตอกแค่2ครั้งกลายเป็นงานที่ผลิตมาทั้งล็อตเสียหายพังเลยครับในส่วนนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการสื่อสารแบบในระยะทางไกลนะครับหรือเราจะเรียกเขาว่าเป็นแบบ low power wide area network นะครับอันนี้เขาเป็นภาพของการใช้ลอร่านะฮะลอร่าหรือเขาจะเป็นคลื่นวิทยุที่บอกว่าตอนนี้ค่ายของ CAT ก็เริ่มให้บริการลอร่าแล้วนะครับสังเกตในภาพซ้ายก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยทำการสื่อสารกับตัวเกตเวย์ก็จะส่งไปคุยเซิร์ฟเวอร์ก็จะไปกระจายให้กับแอปพลิเคชันถ้าอย่างเป็นภาพขวาเนี่ยแอปพลิเคชันเขาคืออะไรแอปพลิเคชันของเขาก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้เรื่องสมาร์ทฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สังเกตดูภาพขวาเนี่ยเขาเป็นเรื่องการแสดงว่ามันจะมี Wi-Fi อยู่ในบ้าน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเสียบใช้ไฟบ้านได้ Wi-Fi ก็คือมันจะกินไฟฟ้าเยอะหน่อยแต่พออยู่ในเลือกสวนไร่นาเนี่ยเขาใช้ Wi-Fi เนี่ยไม่ไหวแล้วเพราะมันกินไฟเยอะเหลือเกินเขาเลยเปลี่ยนใช้ระบบของโลล่าก็จะเป็นคลื่นวิทยุที่มีลักษณะของการกินพลังงานเนี่ยต่ำมากนะครับเขาก็เลยเหมาะที่จะดึงระบบของโลล่าเนี่ยมาใช้แทนระบบของ Wi-Fi สังเกตดูภาพบนนะครับว่า Wi-Fi เนี่ยเขามีรูปขีดก็คือมันไม่เวิร์กที่จะใช้ Wi-Fi ในเลือกส่วนไร่นานะครับจะถามว่า Wi-Fi ดีกว่าลอล่าไง Wi-Fi มันก็เหมือนกับมีความเสถียรมากกว่าแล้วก็ข้อมูลอะไรอย่างนี้มันก็ส่งได้เร็วแต่ลอล่าเนี่ยมันก็จะช้ากว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารรูปแบบของไวเลสอีกตัวนะครับในระยะไกลเราจะเรียกเขาว่า NB-IoT นะครับตอนนี้ก็คือถ้าเราอยากจะใช้ NB-IoT ก็คือความหมายเนี่ยเราต้องมีตัวส่งเสาสัญญาณตอนนี้ก็จะมี True นะครับมี AIS ทำการที่จะให้บริการ NB-IoT นะครับในภาพนี้แอปพลิเคชันที่เขาเอามาใช้ประโยชน์เลยก็คือเป็นสมาร์ทมิเตอร์ว่าตอนนี้ใช้น้ำไปเท่าไหร่มันก็ส่งข้อมูลไปที่ระบบ NB-IoT ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราใช้น้ำไปเท่าไหร่แล้วก็มันประหยัดพลังงานมากมันไม่ได้กินไฟเยอะแบบ Wi-Fi นะครับในภาพนี้ก็จะเป็นระบบ Cloud IoT นะครับว่าเขาสามารถที่จะดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยแล้วก็ส่งเข้าไปยัง Cloud IoT Core นะครับซึ่งมันจะมีข้อมูลเนี่ยมาคอนโทรลอะไรคอนโทรลให้อุปกรณ์ทำงานตามที่เงื่อนไขมันสั่งมานะครับก็สรุปเลยนะครับนักพัฒนาด้าน IoT เนี่ยเขาต้องมีความรู้รอบด้านเลยก็คือต้องรู้ IT ต้องรู้ไฟฟ้าต้องรู้ระบบเครือข่ายต้องรู้ระบบคลาวด์แล้วก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยแล้วก็ด้าน IoT เนี่ยตอนนี้มันพัฒนาเร็วมากตอนนี้ 5G เนี่ยกำลังใกล้มาแล้วครับเราต้องเตรียมศึกษาเนี่ยว่าอุปกรณ์อะไรที่มันจะเขียนโปรแกรมลง 5G ได้บ้างนะครับเพราะว่ามันอาจจะมาเร็วจนเราพัฒนาไม่ทันนะฮะแล้วคนอื่นก็มาตัดหน้าพัฒนาแทนเราก่อนก็ขอจบบทนี้เท่านี้ครับผมเวลาได้ไหมฮะ